to be with his Prophet sallallahu alaihi wasallam in the Jannah hereafter อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮุมะอามีนสำหรับอุมนะนะคะพูดได้แค่นี้แหละถ้าพูดมากกว่านี้ก็จะไม่เข้าใจตัวเองคือเวลาไม่ค่อยดีนะก็สั้นๆนะเพราะว่าใช้เวลานานมากก็ล่วงเลยเวลาเกือบ1 ชั่วโมงแล้วพวกเราหุงข้าวเข้าใจดีนะคะอุมนะอยากจะกล่าวว่าพวกเราเนี่ยเป็นชาวบ้านที่โชคดีมากๆเลยนะคะขึ้นชื่อว่าชาวบ้านเนี่ยบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้ว อาจจะมีครอบครัวตั้งแต่ยังเป็นวัยชาวบ้านอยู่แต่ณที่นี้คือไม่มีซึ่งมันหมายถึงว่าเราเนี่ยยังไม่มีภาระผูกพันหรือพันธะใดๆหรือภาระหน้าที่ใดๆนอกเหนือจากการเรียนเนี่ยส่วนใหญ่นะซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะมีบ้างทำงานในช่วงวัยเรียนแบบพี่น้อยแต่ส่วนใหญ่นั้นพวกเราทุกคนไม่มีภาระใดเลยนอกจากการเรียนดังนั้นเวลาที่นอกเหนือจากการเรียนของเราเนี่ยพวกเราเป็นคนที่เป็นกลุ่มหนึ่งที่โชคดีที่สามารถจะใช้เวลาว่างตรงนั้นให้เป็นประโยชน์จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ประโยชน์ต่อตัวเองแต่เป็นประโยชน์ต่อศาสนาของพระองค์นะคะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้มาฝึกอะไรหลายๆอย่างทุกคนพูดไปหมดแล้วตะวันเบมีนเบลุกนะคะบาเองก็ได้พูดไปหมดแล้วว่าเราได้อะไรจากค่ายนี้บ้างซึ่งสิ่งหนึ่งที่อุณาเห็นมาโดยตลอดนะคะคือค่ายเราเนี่ยเป็นลองเทอมนะเป็นค่ายยาวใช้เวลาประมาณ22 วันของการทำงานจริงๆแต่บวกลบคูณหารกับเวลาเตรียมหลังค่ายอีกเราต้องมานั่งสรุปมานั่งเตรียมการทั้งหมดเนี่ยก็ใช้เวลาร่วมเดือนเลยนะคะก็เห็นถึงความอดทนของพวกเราทุกคนนะคะที่พยายามที่จะให้ค่ายของเราเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายนะคะก็อุณาอยากจะให้กำลังใจนะคะว่าผู้ที่อดทนนั้นแน่นอนที่สุดอัลลอฮ์จะต้องตอบแทนแล้วก็เมตตาแล้วก็ตอบแทนด้วยสิ่งที่ดีงามนะคะทุกคนที่มาที่เนี่ยอุณามั่นใจเหลือเกินว่ามาด้วยความอิคลาสเพราะว่าเป็นทุกคนจะทราบดีว่ามาเนี่ยเราไม่ได้มาเราไม่ได้รับการตอบแทนได้รับค่าตอบแทนใดๆเลยนะคะเรามาด้วยใจจริงๆแล้วก็มีความอิคลาสจริงๆแล้วก็คำว่าอิคลาสเนี่ยเหมือนกับเป็นคีย์เวิร์ดหนึ่งที่เราให้ความสำคัญตั้งแต่แรกเริ่มเลยตั้งแต่เราจัดอบรมพี่เลี้ยงหัวข้อจัดอบรมเราก็ใช้หัวข้อว่าไร้เนียไร้โกงนะคะก็คือตั้งเนียดเจตนาให้ดีเราก็จะไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้นะคะซึ่งคนที่มีความอิคลาสเนี่ยอุณาเชื่อแล้วก็มั่นใจนะคะว่าจะได้รับสิ่งตอบแทนจากพระองค์ที่ดีแน่นอนนะคะถ้าเราย้อนมองกลับไปในสมัยซอฮาบะห์เนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านนบีจะออกไปรบนะคะแล้วก็ท่านอบูบักรเนี่ยได้บริจาคทรัพย์สินทั้งหมดของเขาที่มีในการไปเข้าร่วมการทำสงครามในครั้งนั้นจนมีบางคนถามว่าท่านเนี่ยบริจาคทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีเนี่ยแล้วท่านเหลืออะไรไว้เนี่ยอบูบักรก็มีสมบัติอยู่พอประมาณใช่ไหมคะแล้วก็บริจาคทั้งหมดเลยนะคะไม่ใช่แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะคือทั้งหมดเลยเขาก็ตอบว่าสิ่งที่ฉันเหลือก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ความศรัทธาที่มีต่อนบีมุฮัมมัดนะคะนั่นก็คือแนวทางที่เขาจะเดินต่อนะคะเดินต่อตามรอยเท้าของท่านนบีของเรานะคะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อุณาอยากจะขอบคุณพวกเรามากๆเลยนะคะคือวันนี้ได้ฟังทุกคนมาพูดว่าได้อะไรจากค่ายแล้วก็ได้ออกมาบอกถึงความรู้สึกที่ได้อยู่ด้วยกันตลอดระยะเวลาร่วมเดือนมาเนี่ยนะคะนะรู้สึกชื่นใจมันมากกว่าความตื้นตันนะคือเราก็ไม่รู้จะใช้คำไหนนะคะเป็นคนที่คารมไม่เก่งด้วยคือมันชื่นใจมากกว่าเพราะว่ามากกว่าการที่เรามาขัดเกลาน้องก็คือการที่เราได้ขัดเกลาตัวเองแล้วก็มันเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆด้วยสำหรับบางคนที่มาช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบดูแล้วน่าจะมีปัญหาอะไรทำนองนี้แต่พออยู่ไปแล้วรู้สึกว่าเขาก็กลมกลืนแล้วชอบคำหนึ่งที่น้องมารยาให้ก็คือว่าfamily teamwork ใช่ไหมคะมันกินใจจริงๆที่ผ่านมาเราก็จะเน้นย้ำตลอดนะคะว่าการทำงานของเราเนี่ยต้อง teamwork นะคะไม่ใช่ one man show ซึ่งพวกเราก็ทำได้แล้วทำได้ดีกว่าที่คิดนั่นก็คือทำจนมันออกมาเป็นคำว่า family teamwork อะค่ะรู้สึกชื่นใจมากๆนะคะแล้วก็อยากให้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มของน้องๆทุกๆคนไม่อยากให้หยุดอยู่แค่นี้นะคะ
คือการทำงานศาสนาคืออยากให้มันฝังอยู่ในตัวของเราทุกที่ทุกสถานการณ์ทุกอะไรที่เรียกในห่วงเวลาของชีวิตอะค่ะให้เราทำนะคะเหมือนเบยาเซตได้ฝากไว้นะคะว่ามันเหนื่อยนะขึ้นชื่อกับการทำงานเนี่ยมันเหนื่อยไม่ว่าจะเป็นการงานที่ได้รับการตอบแทนหรือไม่ทุกงานเนี่ยมันย่อมเหนื่อยนะคะแล้วก็ย่อมมีอุปสรรคแต่ทุกๆอุปสรรคก็ต้องตามมาด้วยความง่ายดายนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราทุกคนสู้ต่อไปนะคะไม่หยุดเพียงแค่นี้ไม่ว่าจะไปค่ายไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องค่ายACนะคะมีโอกาสทุกครั้งที่จะได้ทำงานศาสนาเนี่ยเราก็ต้องทำนะคะต้องทำเพราะว่าถ้าเราไม่ทำเราใครจะทำนะคะก็หวังลึกก็คืออยากได้พวกเรากลับมาอีกในโอกาสต่อไปที่อุมนาจะจัดค่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นปีหน้าหรือตุลาคมนี้อินชาอัลลอฮ์ก็อาจจะมีเป็นช็อตแคมป์สั้นๆอะไรตรงนี้สักประมาณสั้นๆของบาก็คงประมาณ2 อาทิตย์ ประมาณ10 วันอะไรเงี้ยอินชาอัลลอฮ์ให้พวกเราดูอาด้วยนะคะคืออุมนาประทับใจทีมเวิร์กในปีนี้มากเลยคือทุกคนมีคุณภาพทั้งมุสลิมแล้วก็มุสลิมีนจริงๆนะคะจริงๆแล้วก็ดีใจกับน้องบางท่านที่มาฝึกการเป็นพี่เลี้ยงในค่ายในปีนี้คือเขาโชคดีที่เขาได้มาฝึกกับพวกเราเป็นทีมที่มีคุณภาพมากๆจริงๆนะคะอัลฮัมดุลิลละห์ก็อยากจะขอให้พวกเราทุกคนได้ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็คิดว่าอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะเป็นผู้ทรงตอบแทน We Allah reward you everything นะคะแล้วก็ we ask for Allah that show us the right way to be with our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Jannah insyaallah Allahumma amin wabillahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh